สวัสดีครับเฮ้มาลาคีมาลาค So last week we looked at this bit about where God tells His people, "Return to me, and I will return to you." ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นส่วนที่พระเจ้าได้บอกกับประชากรของพระองค์ว่าถ้าเกิดเขากลับมาหาพระองค์เนี่ยพระองค์ก็จะมาหาเขา And He talked about tithes and offerings being brought back to Him. แล้วพระเจ้าก็พูดถึงการชำระทั้งสามว่าให้เอาทั้งสามเต็มกระดาษเนี่ยมาคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์นะ But we looked at how it's really more than just tithes and offerings. แล้วเราก็ได้ดูกันไปว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้มันลึกกว่าแค่เรื่องของภาษา Anything that we're leaning into more than God. อะไรก็ตามที่เราพึ่งพามากกว่าที่เราพึ่งพาพระเจ้า Anything that we're treasuring more than God. อะไรก็ตามที่เราเห็นว่าเป็นทรัพย์สมบัติหรือล้ำค่าในชีวิตของเรา Right? We need to give those things over to Him, to lay those things at His feet. เราจะต้องวางทุกสิ่งนั้นที่พระบาทของพระองค์ And so what the study was last time was really this call to repentance. ฉะนั้นนะครับสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยก็เน้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกให้เรากลับใจเสียใหม่ It's only when we repent, when we return to God, ก็ต่อเมื่อเรากลับใจใหม่และกลับมาหาพระเจ้าเนี่ย that God returns to ที่ us. พระเจ้าก็กลับมาหาเราด้วย And the only reason He allows us even to return to Him และจริงๆแล้วที่พระเจ้าเนี่ยอนุญาตให้เราสามารถกลับใจใหม่มาหาพระองค์ได้เนี่ย is because His steadfast love never ceases, His mercy never comes to an end. ก็เพราะว่าพระเมตตาของพระเจ้านั้นไม่เคยหยุดยั้งและความรักของพระองค์ก็เป็นความรักที่มั่นคง Maybe that's Lamentations 3:22. แล้วก็มาจากพระคำบทเพลงทั้งปวงนะครับบทที่3ข้อ22 And when you return to Him, และเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า He opens the heavens and pours down blessing. พระเจ้าก็จะเปิดประตูบัญชรท้องฟ้าใช่ไหมแล้วก็เทพระพรมาเหนือประชากรของพระองค์ And so for these people to whom Malachi is written, ฉะนั้นนะครับสำหรับผู้ที่กำลังอ่านพระธรรมมาราคีในเวลานั้นเนี่ย when He pours down the blessing, เมื่อพระเจ้าอวยพรพวกเขาเนี่ย it's literally Him watering their fields with water from above. คือการเทพระพรของพระเจ้าที่พวกเขาเห็นชัดเลยเพราะเป็นการเหมือนกับเป็นฝนตกจริงๆเลยนะเป็นฝนที่ตกลงมา Bringing the crops back to life. รดพวกพืชผลของเขาทำให้พืชผลของเขาที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมีชีวิตแล้วก็ออกผลออกดอกผลใหม่ Very physical, visible blessing. ฉะนั้นจึงเป็นการที่เหมือนกับให้เราเห็นตัวอย่างการอวยพรที่เห็นเป็นรูปธรรมเลยคือต้นไม้มันกลับมามีชีวิต And for us, it's this outpouring of spiritual blessing. แต่ส่วนพวกเราในยุคปัจจุบันนะครับสิ่งที่เราได้เห็นชัดคือการเทพระพรฝ่ายวิญญาณ Where He pours out joy and peace and forgiveness and mercy and redemption. ก็คือพระเจ้าให้ความชื่นชมยินดีสันติสุขใช่ไหมครับแล้วก็พรนานาประการในชีวิตของเราในฝ่ายวิญญาณ He adopts us as His daughters and sons. พระเจ้าได้ให้เราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์เป็นลูกชายลูกสาวของพระอง He ค์ puts His Spirit in us พระองค์ให้พระวิญญาณของพระองค์อยู่กับเรา and so much more. แล้วก็ยิ่งกว่านั้นอีกหลายสิ่งอย่าง And that's not something that just changes our lives. และสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ควรจะเป็นแค่สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเราไปเลยนะ It's not just something that enables us to give God more glory than we did before. ไม่เพียงแค่ว่าเราควรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้ามากกว่าที่เคยเป็นมา But it's also going to bring us to be a people who other nations envy. แต่เราควรจะพระพรของพระเจ้าเนี่ยควรจะทำให้เรากลายเป็นคนที่คนรอบๆตัวเราเมื่อเขามองมาแล้วเขารู้สึกว่าอิจฉาอยากจะมีชีวิตแบบเรา Other people are going to look upon the people of God. คือเมื่อคนต่างชาติหรือคนที่ไม่เป็นคริสเตียนมองมาที่คนของพระเจ้าประชากรของพระเจ้าเนี่ย They're going to see all the ways in which we are blessed. เขาก็จะเห็นว่าโอ้โหชีวิตของคนเหล่านี้มันเป็นชีวิตที่รับพรจริงๆนะ They're going to ask questions as to, how did this come to be? จนคนเหล่านั้นจะต้องถามเลยนะว่าไอ้คนพวกนี้เขาไปรับพรมาจากไหนกันนะ And ultimately, as we answer these แล้ว questions, ก็เมื่อเราตอบคำถามของคนเหล่านี้ที่ถามคำถามเราเนี่ย as they come to see exactly how He has blessed แล้วก็ us, เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระเจ้าอวยพรเราอย่างไง the hope is that they too might come to share in the blessing. ความหวังของเราก็คือการที่เมื่อตอบเขาแล้วเนี่ยเขาเองก็จะได้เข้ามารับพระพรร่วมกับเราด้วยเช่นเดียวกัน That they would ultimately be people that no longer live for themselves, but live for Him. จะกลายเป็นเหมือนเราเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองต่อไปแต่มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า Okay, so we stopped last week at chapter 3, verse 12. ก็ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราจบกันที่มาราคีบทที่3ข้อ12นะครับ And what I want to do this morning is to move through the rest of the chapter. วันนี้จะดูจนจบบทที่3นะครับ So on the heels of him saying,
all nations will call you blessed. ก็ในตอนท้ายนะข้อ 12 บอกว่าประชาชาติทั้งสิ้นจะเรียกเจ้าว่าผู้ที่ได้รับพระพร He says this, verses 13 to 15. แล้วก็ต่อไปเลยนะครับสมมติว่าอ่านต่อเนื่องมาด้วยว่าเจ้าจะเป็นแผ่นดินที่น่าพึงใจพระเจ้าตรัสว่าถ้อยคำของเจ้านั้นใส่ร้ายเราเจ้ายังกล่าวว่าเราทั้งหลายได้กล่าวร้ายพระองค์สถานใดเจ้าได้กล่าวว่าที่จะปฏิบัติพระเจ้าก็เปล่าประโยชน์ที่เราจะรักษาพระดำรัสสั่งของพระองค์หรือดำเนินอย่างคนไว้ทุกข์ต่อพระพักพระเจ้าจอมโยธานั้นได้ผลดีอันใดวันนี้เราถือว่าคนอวดดีเป็นคนได้รับพรคนที่ประกอบการกระทำใช่ว่าจะมั่งคั่งเท่านั้นแต่เมื่อเขาได้ทดลองพระเจ้าแล้วก็ปลอดภัยไป So he says, you're not only robbing me, but you're insulting me. พระเจ้านะครับบอกว่าคนเหล่านี้นะไม่เพียงแต่ชอบโกงพระเจ้าขโมยของพระเจ้านะแต่คนเหล่านี้ยังใส่ร้ายกล่าวหาพระเจ้าอีกต่างหาก And how are they doing this? แล้วพวกคนเหล่านี้เขากล่าวร้ายพระเจ้าอย่างไรครับ By their incessant complaining. เขาบอกว่าด้วยการทำไมฮะเป็นการว่าร้ายพระองค์ใส่ร้ายพระองค์ They just keep complaining. พวกเขาเนี่ยบ่นไม่หยุดไม่เลิกเลยนะ And by thinking that it's futile, it's unprofitable for us to try to live righteously. แล้วเขาก็บ่นว่าไงครับเขาบ่นว่าการที่คนเราจะพยายามดำเนินชีวิตที่เพราะอะไรของพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลย And by making this accusation, God, you are not a just God. ฉะนั้นการที่เขาพูดอย่างนี้บ่นแบบนี้แสดงว่าเขากำลังกล่าวหาพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์ไม่ยุติธรรม So they're looking outside of their people. ก็คือในเวลานั้นอิสราเอลเนี่ยมองไปยังคนบรรดาประชาชาติอยู่รอบๆเขา And anyone who has wealth, แล้วก็เขาก็เห็นว่าบางคนเนี่ยโอ้โหมีเงิน anyone who looks to be doing quite แล้ว well, ก็คนที่แบบโอ้โหเขาดูดีดูเหมือนกับชีวิตดีอ่ะ they're looking at those people and they're saying, well, that's what I want. เขาบอกว่ามองไปแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะมีชีวิตแบบคนเหล่านั้น But God, you're not giving us those แต่ things. เขาบอกพระเจ้าพระองค์ไม่ให้แบบนั้นกับข้าพระองค์เลย We're going to the temple and we're making these พวก offerings. เราเนี่ยอุตส่าห์ไปนมัสการนะพวกเราอุตส่าห์ถวายสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้นะ We're doing these religious works that you told us to do. เราพยายามทำสิ่งต่างๆที่พระเจ้าบอกเรานะ But why bother? แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมต้องทำด้วยล่ะ Because you allow people that don't do any of these things to เพราะ prosper. ว่าขนาดคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อฟังพระองค์เนี่ยเขายังได้รับเขาเหมือนกับได้รับพระพรเลย Yet we're doing these things and we suffer, แต่พวกเราทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแต่เราไม่เห็นได้อะไรเลย right? And so they're complaining ฉะนั้นเขาบ่นต่อว่าพระเจ้าแบบนั้น and whining แล้วก็แบบว่าบ่นเยอะ and accusing. แล้วก็กล่าวโทษพระเจ้า Now, they're really misguided on at least 3 levels. แต่ว่าตรงนี้นะครับเขาเข้าใจผิดนะครับใน3ประเด็นนะ First, they're not really being honest about their อย่าง worship. แรกเลยนะครับเขาไม่สัตย์ซื่อเขาคือมองตัวเองอ่ะไม่ได้มองตัวเองด้วยความสัตย์ซื่อ Second, they have misconceptions about what it means to be อย่าง blessed. ที่สองนะเข้าใจผิดนะการอวยพรของพระเจ้าว่าการได้รับพระพรของพระเจ้ามันหมายความว่ายังไง And third, their service to Him is self-centered. แล้วก็อย่างที่3นะครับคือการที่เขามารับใช้พระเจ้าก็จริงดูเหมือนเขาจะรับใช้พระเจ้านะแต่การรับใช้ของพระเจ้ามีตัวเองเป็นศูนย์กลาง So we're going to pretty much spend our time today breaking that down. ฉะนั้นเวลาที่เหลือในวันนี้นะครับเราก็จะเจาะลงไปในแต่ละประเด็นที่เราได้ใน3ประเด็นเมื่อกี้นะครับ I'm going to give you 3 questions that they should have asked themselves instead of whining, complaining, accusing. ก็จะมี3คำถามนะครับที่จริงๆคนเหล่านี้ควรจะถาม3คำถามนี้กับตัวเองแทนที่จะมาบ่นพระเจ้าเนี่ย 3 questions they should have been asking, 3 questions that we need to be asking. เป็น3คำถามที่ไม่เพียงแต่คนเหล่านั้นควรจะถามตัวเองนะครับแต่เป็น3คำถามที่เราทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะถามตัวเองด้วยในวันนี้เช่นกัน Okay, number 1. คำถามที่1นะครับ What kind of sacrifices do I bring? ว่าอย่างที่1นะครับฉันนำเครื่องบูชาแบบไหนมาถวายพระเจ้าในวันนี้ What kind? What's the quality? เครื่องบูชาแบบไหนที่เราเอามาคุณภาพแห่งเครื่องบูชาที่เราเอามาให้พระเจ้าเนี่ยเป็นยังไง So back in verse 10 it was made clear. ในข้อที่10นะครับชัดเจนมากเลยนะครับถ้าย้อนขึ้นไปนะ If you bring me proper sacrifices and tithes and offerings, ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาข้าวสารเต็มขนาดหรือเอาสิ่งที่ควรจะเป็นของพระเจ้ามาคืนพระเจ้านะ I will abundantly bless you. พระเจ้าบอกพระเจ้าอวยพรอยู่แล้ว But the thing is, แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ครับ what they had brought was not proper. สิ่งที่เขาเอามาให้ไม่ใช่ข้าวสารเต็มขนาดครับ And every chapter of Malachi highlights this. และทุกบทในมาราคีนะครับก็บอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้เอาข้าวสารอย่างดีอย่างเต็มขนาดมาให้พระเจ้า That when they gave, it didn't cost them anything. สิ่งที่พวกเขาเอามาให้เนี่ยไม่เป็นการเสียสละอะไรเลยนะ They did not what was difficult, but what
was convenient. เขาไม่ได้ทำสิ่งที่ต้องเป็นการเสียสละเขาทำสิ่งที่เขาสะดวกนะ And what they gave, it did not come from the heart, it came through obligation. แล้วก็สิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ออกมาจากใจแต่ทำเหมือนเขาแบบว่าเป็นการบังคับอ่ะเหมือนแบบทำด้วยฝืนใจ So it's this, essentially it's the same thing that many of us did maybe in high school and maybe even in college. ก็สำหรับคนที่เรียนมหาลัยหรือว่าคนที่เรียนมัธยมอยู่นะครับน่าจะเข้าใจภาพนี้ดีนะ I'll give you my example of high school. เดี๋ยวตอนผมจะเล่าให้ฟังตอนที่ผมเรียนมัธยมนะ Like I was a kid until like through 10th grade, I never got a B, man. ก็คือตั้งแต่เด็กจนกระทั่งม .4 นะครับผมไม่เคยสอบได้ B เลยนะ Like I was hardcore. คือฮาร์ดคอร์มากนะตอนนั้น But then like 10th grade, I met some friends. แล้วก็แต่ว่าพอม .4 นะครับก็เริ่มมีเพื่อนใหม่ And they were not the great influence. แล้วก็พอเพื่อนเหล่านี้ก็ไม่ใช่เพื่อนที่ดีนะเท่าไหร่นะครับไม่ได้เป็นอิทธิพลที่ดีนะ They didn't care about school at คือ all. เด็กพวกนี้ไม่ตั้งใจเรียนเลยนะครับ So then I became somebody that went from like straight A student to I don't care. ฉะนั้นนะครับจากเด็กที่เคยได้ A ตลอดไม่เคยมี B เลยนะครับก็กลายมาเป็นเด็กที่เรียนแย่มากเลยไม่สนใจอะไรเลยนะ So in 10th grade, 11th grade, 12th grade, ฉะนั้นในม .4 ม .4 ม .5 ม .6 I put in as little effort as humanly possible to get a passing grade. คือก็ผมก็เลยแบบเขาเรียกว่าใช้ความพยายามเท่าที่จำเป็นแค่ได้เกรดพอผ่านก็พอแล้วนะ And if it was a D, it was, I'm good with that แล้วก็ถ้าเกิดได้เกรดดีไม่ใช่ดีแบบนี้นะดีแบบคือดีดอกนะ because I don't need to repeat the ก็ class. คือโอเคแล้วสำหรับผมเพราะผมแค่ไม่ต้องซ้ำชั้นผมก็สบายใจ So my freshman year, my GPA 4.0. ฉะนั้นนะครับก็ตอนที่เข้ามัธยมตอนแรกอะเกรดเฉลี่ย 4.00 นะ I graduated high school with like 2.8. แต่จบสุดท้ายนะจบที่ 2.8 นะครับผม Right? Just doing as little as possible. ยังก็คือว่าผมใช้พลังงานน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ And sometimes try to get a C so my parents aren't too upset. บางครั้งนะครับก็กลัวพ่อแม่เสียใจก็เลยพยายามอ่านให้ได้ C ก็แล้วกันนะ But everything in my life took precedent over school. แต่ว่าทุกสิ่งพูดง่ายๆในเวลานั้นในชีวิตนะครับทุกสิ่งนะครับสำคัญกว่าการเรียนหมด Right? I want to fit in. คืออยากจะแบบเท่ๆเข้าแก๊งเพื่อนอ่ะ I want to be cool. อยากจะเท่นะ I want to look good. อยากจะดูดี Right? I want to play sports. อยากจะเล่นกีฬา I want to chase the girls. อยากจีบสาวนะ I want to just have as much fun as I ก็ can. คืออยากจะสนุกอ่ะมีความสนุกที่มากที่สุดเท่าที่สนุกได้นะ So I did as little as I possibly could to get by. ฉะนั้นนะครับผมจึงใช้พลังงานน้อยที่สุดเอาแค่พอผ่านแค่พอจะผ่านก็พอแล้ว And man, that's basically what these guys are doing. แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่คนในสมัยของมาลาคีทำเลย They're like, we're going to do just enough so that we can get something back from คือ God. คนเหล่านี้ก็เหมือนกับทำสักแต่ทำไปเอาอย่างน้อยเพื่อได้ถือว่าทำแล้วก็แล้วกัน Right? Their heart's not really in it. แต่เขาไม่ได้ทำออกมาจากใจเขาเลย Other things are taking precedent over the worship. ทุกสิ่งในชีวิตของคนเหล่านั้นสำคัญกว่าการนมัสการพระเจ้า Like, you can call what they're doing religious activity, but it wasn't spiritual. คือเราเรียกว่าเป็นกิจกรรมทางศาสนานะแต่ไม่มีฝ่ายวิญญาณในกิจกรรมทางศาสนาเหล่านั้นเลย Now, I hope that all of us are doing a bit better than this in our walk. ก็คิดว่าและหวังว่าเราน่าจะดีกว่าคนเราในสมัยของมาลาคีนะครับ But I ask, like, what kind of sacrifice do you แต่ bring? ที่เราถามกันไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราเอาเครื่องบูชาแบบไหนมาให้พระเจ้า What is the quality of your worship? คุณภาพแห่งการนมัสการของเรานั้นเป็นยังไง Because I want to know how much better are you doing? เพราะว่าเราอยากจะดูนะครับสุดท้ายแล้วเราดีกว่าคนที่ฟังมาลาคีในยุคนั้นหรือเปล่า Right? I mean, there are seasons in your life and mine แน่นอนนะครับมันมีบางฤดูกาลในชีวิตของเรานะรวมถึงทั้งชีวิตของพี่น้องและชีวิตของผมนะ where we might not look too much different than I did in high school. ที่เราอาจจะดูฝ่ายวิญญาณแล้วไม่ต่างอะไรจากผมตอนมัธยมนะ Right? You kind of drag yourself out of bed to get คือ here. โหต้องลากตัวเองออกมาจากที่นอนมาถึงโบสถ์เลยนะ You kind of sleepwalk through the whole service. เหมือนละเมอจนจบนมัสการไปเลยนะฮะ The guy in front of you is raising his hand, singing, คนอยู่ข้างหน้าก็ยกมือนมัสการพระเจ้า and you're just ของ yawning, เราก็เอามือปิดปากหาวเลยนะ trying to stay awake. ก็พยายามจะทางตาตื่นนะ When is this guy going to shut up? เมื่อไหร่นี่มันจะหยุดพูดสักที You know what I mean? We've had those days. เราเคยเป็นใช่ไหมครับเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ And
And that's why we need to ask ourselves every day. ฉะนั้นเป็นคำถามที่เราควรถามตัวเองทุกวัน What does my worship look like? วันนี้การนมัสการของฉันเป็นยังไง Right? And do we realize, we should, because I think we brought this up a couple weeks ago. และถามตัวเองด้วยนะว่าเรารู้ตัวหรือไม่ Our whole life is meant to be a sacrifice to God. ว่าจริงๆแล้วทั้งชีวิตนะครับในทุกแง่มุมในชีวิตของเราควรจะเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้านะ Remember what Paul says in Romans 12:1. จำได้ไหมครับเปาโลพูดยังไงในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่1 He says, I appeal to you therefore, brothers, by the mercy of เขา God, บอกว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า to present your bodies as a living sacrifice, เพื่อให้ถวายตัวของท่านเนี่ยเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต holy and acceptable to God, บริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า which is your spiritual worship. ซึ่งนั่นแหละเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง So nobody, Ruth and I, are not going to come in next Sunday and drag a dead animal into the building. ก็แน่นอนนะครับผมกับรุธนะครับสัปดาห์หน้าเรามาโบสถ์เนี่ยเราจะไม่มีใครลากสัตว์ตายเข้ามาในโบสถ์สักคนหนึ่งนะ Or a live one and then kill it. หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่มีชีวิตไม่มีใครลากมาแน่นอน Right? We're not in the business of these kinds of sacrifices เพ anymore. ราะว่าวิธีการนมัสการของเราในยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วเนาะคงไม่มีใครเอาสัตว์มาฆ่าที่โบสถ์นะ Thank goodness, right? ขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับที่เป็นอย่างนั้น Like I'm glad to live in the church age and not the Old ผม Testament. รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้เกิดในยุคคริสตจักรนะครับไม่ใช่ยุคพระคัมภีร์เดิมนะครับผม So we're not offering animals. แน่นอนเราไม่ได้เอาลากสัตว์เข้ามาถวายพระเจ้า Paul says we must offer ourselves. แต่เปาโลบอกว่าเราต้องถวายตัวของเรา So rather than finding some animal that is perfect and without blemish, ฉะนั้นนะครับแทนตอนนี้เราไม่ต้องไปหาแล้วนะครับสัตว์ที่โอ้โหไม่มีตำหนิเลยนะ we're supposed to be perfect and without เพราะ blemish. ว่าเราทั้งหลายเนี่ยควรจะเป็นคนที่ไม่มีตำหนิและไม่มีความด่างพร้อยในชีวิตและถวายตัวเรา And here's the thing: like the more righteous that life that you're leading, และยิ่งเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์มากเท่าไหร่ the more holy you are becoming, แล้วก็ยิ่งเราพยายามดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับความบริสุทธิ์มากขนาดไหน the more you and I look like ยิ่ง Jesus, เราเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้นเท่าไหร่ the more that we're living in tune with the Holy Spirit, ยิ่งเราพยายามดำเนินชีวิตตามการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ the more our heart is aligned with the will of God, ยิ่งเราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากเท่าไหร่ the more our thoughts and our actions resemble those of Jesus. เราก็จะมีการดำเนินชีวิตการคำพูดของเราความคิดของเราการกระทำของเราก็จะเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นเท่านั้น When all of those things are happening, และเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ you will not have issues with God. เราไม่มีปัญหากับพระเจ้าแน่นอน Right? Like if I'm leading this holy life where I'm in tune with the Spirit, I'm reading His Word, I'm in love with God. คือถ้าเกิดลองจินตนาการนะถ้าเราทุกคนดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคือรักพระเจ้ารักพระวจนะของพระเจ้ารักพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า I'm not going to be griping about these people over there. เราคงไม่มีเสียเวลาไปบ่นคนอื่นแล้ว I'm going to be like, man, they're so blessed and I have nothing. คือเราไม่ต้องไปบอกบ่นคนอื่นว่าโอ้ยคนนั้นเขาได้รับพรฉันไม่เห็นได้รับพรเลยใช่ไหม Because I'm going to know that I have everything. เพราะว่าเราก็จะรู้ตัวอยู่แล้วในเวลานั้นว่าในพระเจ้าเรามีทุกสิ่ง I'm not going to be somebody who's complaining เราจะไม่ใช่คนขี้บ่น because I can't find time to complain because I'm so busy singing His เพ praise. ราะว่าเราไม่มีเวลาบ่นเลยนะครับเพราะปากของเรายุ่งอยู่กับการสรรเสริญนมัสการพระเจ้า See, there's something wonderful that happens when we are living righteously, when we're living in tune with the Spirit. เมื่อเราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์คือการดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตครับ We will never have this negative attitude come into us like these people here. เราจะไม่มีท่าทีทัศนคติที่เป็นแง่ลบเหมือนคนเหล่านี้ที่เขามีนะ We're never concerned about like what we don't have เราจะไม่มานั่งกังวลอยู่ว่าสิ่งที่เราไม่มีคืออะไร because we fully realize everything that we do have. เพราะว่าเราจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งมากมายที่พระเจ้าให้เรา So give your life wholly to God, ฉะนั้นให้เรามอบชีวิตของเราทั้งหมดแด่พระเจ้า and you'll recognize more and more all the ways in which He has blessed you. แล้วยิ่งเราถวายชีวิตของเราให้กับพระเจ้ามากเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งตระหนักมากขึ้นเท่านั้นว่าจริงๆแล้วพระเจ้าอวยพรเรามากจริง All right, here's the second question. ๆคำถามที่สองนะครับ Which blessings from God are the ones that we cannot do without? พระพรใดจากพระเจ้าที่เราขาดไม่ได้เลยมีพระพรใดบ้างครับจากพระเจ้าที่เราคิดว่าเราขาดไม่ได้เลยจริง I don't know about you, but the virus, for me, it revealed the things that
I have to have and the things that I want to have. ก็ช่วงไวรัสเนี่ยนะครับมันทำให้ผมมานั่งแยกแยะนะครับว่าสิ่งที่ผมอยากจะมีใช่ไหมครับแยกเป็นหมวดหนึ่งนะครับกับอีกหมวดหนึ่งคือสิ่งที่ผมจำเป็นต้องมี It showed me the difference between a necessity and a luxury. คือมันทำให้ผมเข้าใจว่าความสิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่จำเป็นคือมันต่างกันนะ So for me, living here in hot Thailand, ในประเทศไทยของเรานะครับเป็นประเทศที่ร้อนมากๆนะครับ where Thais can roll around on motorcycle, taxi drivers can wear a winter coat. ก็โหแต่ว่าคนที่วินขับมอเตอร์ไซค์เขาเก่งมากเลยนะครับใส่เสื้อหนาวขับมอเตอร์ไซค์กันได้หมดเลย And not sweat. แล้วเขาไม่เหงื่อออกด้วยนะครับผม I don't understand. ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของผมนะครับ But in this climate, I love a swimming pool. แต่ Man. ว่าในฤดูกาลแบบนี้นะครับในอากาศแบบนี้ผมชอบสระว่ายน้ำนะครับ Like I swam before I got here this morning. เช้านี้ผมก่อนมาบวชผมก็ไปว่ายน้ำมาแล้วนะครับ So back in our Muban, they had closed the swimming pool ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าจำได้ที่หมู่บ้านของผมนะครับเขาปิดสระน้ำนะฮะ for months, man. ปิดไปหลายเดือนเลยนะฮะ And so I kind of became the leader of the open the pool movement. ผมก็เลยไปเป็นหัวหน้านะครับมูฟเมนต์การพยายามไปขอให้เขาเปิดสระว่ายน้ำนะฮะ Right? I am going to the office every day. You know, when's it gonna open? ผมนำขบวนนะฮะไปที่สำนักงานหมู่บ้านทุกวันเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดสระว่ายน้ำนะ I'm giving them update on COVID statistics. ผมก็เอาข้อมูลสถิติการอัปเดตของโควิดไปให้เขาดูด้วยนะฮะ I'm telling them, man, you know, nobody back in this Muban has. It's บอก okay. ว่าหมู่บ้านเราไม่มีติดโควิดหรอกโอเคเปิดได้นะ Because I really want to swim. เพราะผมอยากจะว่ายน้ำมากๆเลยนะ And I was a good person because I could have swam after the office closed. ก็จริงๆแล้วนะครับผมก็พยายามทำตัวเป็นคนดีด้วยนะเพราะจริงๆผมไปแอบว่ายได้นะตอนที่หลังเขาปิดสำนักงานไปแล้วอ่ะ But I knew that they will, you know, that's not a good representation of Christ. แต่ผม Right? ก็ยังรู้ตัวนะครับถ้าไปทำอย่างนั้นมันจะเป็นการแสดงความคิดแบบไม่ดีแน่นอนนะ But as I fought for the pool to be แต่ open, ในขณะที่ผมพยายามจะต่อสู้เพื่อให้เขาเปิดสระว่ายน้ำให้ผมนะ and as I whined and complained that it wasn't open, แล้วก็ในขณะที่ผมบ่นอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ยอมเปิดให้ผมเนี่ยนะฮะ I noticed that outside our Muban, ผมก็มองไปเห็นนอกหมู่บ้านผม they installed a pantry where people could come and get food for free. เขามีการตั้งเป็นเหมือนกับตู้ปันอาหารนะครับให้คนสามารถมาหยิบอาหารได้ฟรีนะ And then there's a Thai family in our neighborhood who told me some things that were happening right down the road. แล้วก็มีคนไทยมีในหมู่บ้านผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีเกิดอะไรขึ้นหน้าหมู่บ้านเขาทำอะไรกัน Over on Chulong Pakye, ตรงเป็นถนนเฉลิมพระเกียรตินะ we have a couple walking bridges. ตรงถนนนั้นมันจะมีสะพานลอยข้ามถนนค่อนข้างหลายสะพานลอย And we had 2 men in back-to-back weeks contemplating suicide. แล้วก็ที่ตรงสะพานลอยเนี่ยมีคนไปยืนรอโดดเนี่ยแบบ2 คนนะ2 อาทิตย์ติดกันเลยนะที่สะพานลอย This is less than a kilometer away from the house. แล้วซึ่งในการที่เขาไปยืนตรงสะพานจะกระโดดเนี่ยมันห่างจากบ้านผมไม่ถึงกิโลนะ So see, I wanted to swim, พี่น้องครับในขณะที่ผมกำลังอยากจะว่ายน้ำนะ but here's people that can't even feed themselves. คนเหล่านี้เขาไม่มีอะไรจะกินนะ Here's people that need the stuff that I have, คือคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจำเป็นนะมีความจำเป็นจริงๆนะ like food, ในสิ่งที่ผมมีนะก็คืออาหารใช่ไหม shelter, บ้าน and income, รวมถึงรายได้ใช่ไหมครับ and hope, แล้วก็ความหวังด้วย right? And so here I am complaining and getting all hot and bothered about a luxury. ในขณะที่ผมบ่นนะรู้สึกหงุดหงิดกับการพูดถึงสิ่งที่เป็นความอยากใช่ไหม When these people didn't have necessity. แต่ในขณะที่คนอีกมากมายไม่มีแม้แต่สิ่งที่เป็นความจำเป็นในชีวิต And here's the thing, here's why I share all of this. แล้วที่ผมเล่าทั้งหมดเนี่ยจุดประสงค์มันคือตรงนี้ครับ I think we make the same mistake when it comes to physical blessings versus spiritual ผม blessings. คิดว่าพวกเราเนี่ยก็คิดภาพนี้เหมือนกันเมื่อเราคิดถึงพระพรฝ่ายวิญญาณกับพระพรฝ่ายเนื้อหนัง We have this tendency to most desire and most cling to and allow our lives to revolve around the things that would be nice, but we don't really need. คือจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยเสียเวลาไปกับการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เป็นพระพรที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ใช่ไหมแต่จริงๆถึงเราไม่มีมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม Sometimes we most desperately want the things that we can actually do without. เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราบ่อยครั้งเนี่ยเราอยากได้หลายสิ่งซึ่งจริงๆต่อให้เราไม่มีเราก็อยู่ได้ So the Israelites, they had grown envious. อิสราเอลนะครับเขาเป็นคนที่ขี้ฉานะ
because the Gentiles are proudly walking around with all this bling. เพราะว่าคนต่างชาติในเวลานั้นเขาเดินใส่สร้อยคอทองคำกัน They went to the gold store at Mega and they just bought the place out. แล้วก็โหเขาไปร้านทองที่เมกะบางนานะแล้วก็ซื้อร้านทองเหมาร้านทองเลย Right? So God's people, they're looking at these people and they're mistaking this opulence for joy. แล้วก็คนที่เป็นคนของพระเจ้าในสมัยนั้นนะครับเขาเข้าใจผิดเขาเห็นไอ้สิ่งที่มีความเป็นประกายเนี่ยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นพระพรของพระเจ้า The people who have no fear of God are physically better off than they are. เขาคิดว่าทำไมคนเหล่านั้นเขาได้ของฝ่ายเนื้อหนังเยอะจังเยอะกว่าเขาได้อีก So they whine, they complain, they question God's character, they question if He is just ฉะนั้น or นะครับ not. คนเหล่านี้เขาจึงบ่นไม่เลิกเลยนะนอกจากบ่นนะครับแล้วเขามากล่าวร้ายพระเจ้าต่อว่าพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมนะฮะ But here's the thing: material wealth and material blessing พี่น้องครับแต่ว่าพระพรด้านวัตถุนะครับหรือว่าความมั่งคั่งทางด้านวัตถุเนี่ย is as crucial as a swimming pool. ก็ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับสระว่ายน้ำตะกี้นี่แหละนะครับ Nice to have, คือถ้ามีก็ดีนะครับ but you don't need it, แต่เราไม่จำเป็นมันไม่ใช่ความจำเป็น right? If you take the material blessing, the physical blessing that you might have away, but still have the gospel. คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีพระพรฝ่ายวัตถุใช่ไหมเราไม่มีพระพรฝ่ายด้านวัตถุใช่ไหม Are you okay? แต่ถ้าเราไม่มีข่าวดีไม่มีข่าวประเสริฐด้วยเราโอเคไหมฮะ If you take these things away, but you still stand forgiven, are you good? ถ้าเราไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเราได้รับการอภัยจากพระเจ้าเนี่ยเราโอเคไหม If you take these things away, but you still have God Himself living in you, are you good? ถ้าพระเจ้าเอาทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ที่เป็นวัตถุออกจากชีวิตของเราแต่ว่าเรายังมีเพียงพระองค์อย่างเดียวเนี่ยเราโอเคไหม If you take these things away, but you still have an eternal inheritance in heaven, are you good? ถ้าพระเจ้าเอาพระพรฝ่ายวัตถุออกไปหมดเลยแต่ว่าเรายังมีมรดกในนิรันดร์กาลในสวรรค์เนี่ยเราโอเคไหม See, we could ask like a million more questions like that, เราจะถามเป็นอีกคำถามล้านคำถามก็ได้ and you know the answer is แล้วรู้ไหมครับคำตอบคืออะไร yes, I'm still good คือจริงๆแล้วเรามีพระพรฝ่ายวิญญาณก็โอเคแล้วนะ because there's things that I need and things that are just nice to เพราะ have. ว่าถ้าเรามาต้องแยกระหว่างสิ่งที่เป็นความจำเป็นกับสิ่งที่ถ้ามีมันก็ดี So we can look at any physical blessing and compare it to any spiritual blessing in ฉะ Christ. นั้นให้เราเวลาที่เรามีคำถามอย่างนี้ให้เราเทียบพระพรฝ่ายวิญญาณกับเทียบพระพรฝ่ายวัตถุเนี่ย And I guarantee you, every time you're going to see that the spiritual blessing is the one you cannot live ฉะนั้น without. แล้วเราจะมาถึงจุดที่เป็นจุดสรุปของเรานะครับว่าพระพรฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ Right? Put gold in front of you เอาทองมาตั้งไว้ข้างหน้า that would like be more than enough to live on for the rest of your ส life. มมติว่าทองเนี่ยมีค่ามากพอที่จะเลี้ยงเราได้ทั้งชีวิตเลย You never have to work again. ไม่ต้องทำงานอีกเลย You can buy a private jet, ไปซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวได้เลยนะ go to Krabi whenever you want, บินไปกระบี่เมื่อไหร่ก็ได้เอาที่สบายใจ and you can buy a mansion on my land. ซื้อแมนชั่นนะที่พักที่ไรเล่ได้เลยนะ And we're all like, man, that would be sweet. พวกเราคงโอ้โหหวานเจี๊ยบนะอย่างเงี้ย But next to that, แต่ว่าข้างๆทองนั้นนะฮะ I put the grace of God. เรามาเทียบกับพระคุณของพระเจ้า Which one do you really need? อะไรที่เราจะเลือก Like if I say you have a choice and you have to pick one or the คือ other, ถ้าเราจะต้องเลือกจริงๆว่าเลือกได้อย่างเดียวสมมตินะ nobody in this room is picking the gold. ไม่มีใครในห้องนี้หยิบทองใช่ไหมครับ And if anybody is picking the gold, และสำหรับคนที่หยิบทองนะครับ man, I'm not sure that you understand ผมก็ไม่ this แน่ whole Christianity thing. ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณเข้าใจเรื่องการเป็นคริสเตียนมากขนาดไหนนะครับ Like somewhere along the way, you got a little confused เพราะว่าอาจจะอยู่ในจังหวะมึนงงอะไรแบบนี้นะ about why we're here, ว่าเหตุผลที่เรานั่งที่นี่คืออะไร about who we are, ว่าจริงๆแล้วเราเป็นใคร about why we need Him. ว่าทำไมเราถึงต้องการพระองค์ Right? All right. Third question: คำถามที่3นะครับ what motivates me to serve Him? อะไรนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันรับใช้พระเจ้า So it's clear that these people in Malachi, they only want to serve Him if there's something in it for them. คือคนในสมัยมาราคีนะครับเขาจะรับใช้พระเจ้าต่อเมื่อเขาจะได้อะไรตอบแทนเท่านั้น They're only interested in serving God if they're going to get something out of it. คือเขาจะยอมรับใช้พระเจ้าก็ต่อเมื่อรับใช้แล้วเขาได้บางสิ่งบางอย่างตอบแทน And I can illustrate this pretty clearly too with
my kids. ผมจะให้พี่น้องได้เห็นตัวอย่างอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเป็นเรื่องตัวอย่างจากลูกของผมนะครับ So many of us, some of us still are, young. ก็ในห้องนี้หลายคนยังอายุน้อยอยู่นะครับ Some of us have kids. บางคนก็มีลูกแล้ว Some of us will soon. บางคนก็ใกล้จะมีแล้ว Maybe. อาจจะนะครับ All right. So the mistake that I make, that Bobby Joe and I make together, แต่ว่าความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับที่ผมกับบ๊อบบี้โจภรรยาของผมนะได้พลาดไป is that often we will incentivize our kids for doing things that they should do regardless of what they get. คือบ่อยครั้งผมเอาของมาล่อลูกให้ลูกทำในบางสิ่งบางอย่างที่จริงๆแล้วถึงไม่ได้ล่อเขาควรจะทำ For instance, I'll say, Jude, I want you to go and clean up outside. ยกตัวอย่างนะผมบอกให้จูดลูกชายผมนะไปทำความสะอาดข้างนอก And he's like, I don't want to. ลูกจูดก็บอกว่าไม่อยากทำ I'm watching TV. กำลังดูทีวีอยู่นะ I'm playing iPad. กำลังเล่น iPad อยู่นะ I don't want to. ไม่อยากไปอ่ะ And then I'll say, rather than saying, do it now, ก็แทนที่ผมจะบอกว่ากำชับสั่งเขาใช่ไหมบอกว่าทำเดี๋ยวนี้ grabbing my belt, ก็ right? หยิบเข็มขัดขึ้นมาเลยนะ We don't. ยอมเลยนะครับเราไม่ได้ยิน I'll say, instead, ยกตัวอย่างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมจะไม่ทำอย่างนั้นแต่ผมพูดอย่างนี้แทนนะ if you do it, I'll give you 10 baht, บอกว่าถ้าทำนะเดี๋ยวให้10 บาท right? Incentivizing him. คือผมเอาของมาล่อนะ And what does he say when I say, I'll give you 10 baht? แล้วพอบอกว่า10 บาทปุ๊บคิดว่าลูกผมทำไงฮะ Make it 20 and you got a deal. เอามา20 บาทนะตกลงเลยนะ And see, what's happened is I'm creating a monster, เห็นไหมฮะผมกำลังเหมือนกับสร้างกำลังเลี้ยงพ่อเลี้ยงสัตว์ประหลาดเลยนะ right? I don't have, like, that's not a good and healthy relationship between father and เพราะว่า son. ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนเป็นพ่อกับลูกนะครับ Because a good son will just do something because his father told him to เพราะ do ว่า it. จริงๆลูกที่ดีใช่ไหมครับก็คือควรจะทำแค่พ่อพูดก็เป็นเหตุผลที่เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างเลย Right? And so when I keep doing this kind of thing with my kids, ฉะนั้นนะครับในขณะที่ผมพอนิสัยโดยการที่เอาของมาล่อลูกเนี่ย it leads them to become children who don't do things simply because I ask them to, ฉะนั้นมันสร้างนิสัยให้เขาเป็นคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่เพียงเพราะผมขอให้เขาท but who are only interested in doing things when they're going to get ำ something. แต่เขาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างก็ต่อเมื่อเขาจะได้บางสิ่งบางอย่างตอบแทนจากการทำ So with that example, ด้วยตัวอย่างที่เราไปเมื่อกี้นะครับ in your relationship with God, มาเทียบกับความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าครับ what motivates you? อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการรับใช้ของเรา Why are we doing the things that we do within the kingdom of God? สิ่งที่เราทำในอาณาจักรของพระเจ้าในทุกวันนี้นะครับเราทำเพราะอะไร Are we doing things for Him and saying, เราทำให้เรารับใช้พระเจ้าแล้วเราพูดกับพระเจ้าแบบนี้หรือเปล่า I'm so humbled to be able to serve. พระเจ้าครับผมรู้สึกถ่อมใจจริงๆเพราะว่าขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ได้มีโอกาสรับใช้อ่ะ I'm so glad that I can honor Him in this way. ผมรู้สึกตื้นตันมากเลยที่พระเจ้าอุตส่าห์ให้โอกาสถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการรับใช้ในด้านนั้นด้านนี้อ่ะ I'm so humbled to be a vessel of His glory. ผมครับผมรู้สึกแบบถ่อมใจจริงๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเกียรติจริงๆที่ได้เป็นภาชนะที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า Or หรือ are we saying, เราพูดอย่างนี้ครับ after I do this, I'm going to get this great reward. โอ้เดี๋ยวทำแล้วขอรางวัลจากพระเจ้าดีกว่า I'm going to do this for Him, and I can't wait because He's going to do something for โอ้ me. ทำแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวเลยเมื่อไหร่พระเจ้าจะอวยพรตอบแทนสักทีหนึ่งนะ I can't wait to see what He has for ผม me. อดใจไม่ไหวแล้วพระเจ้าเตรียมอะไรไว้ให้ฉันบ้าง See, I know a lot of people, พี่น้องครับผมรู้จักหลายคนนะครับ a lot of Christians, คริสเตียนหลายคนนะ and they're in that second group. เขาอยู่ในกลุ่มที่สองนี่นะครับ They're not just saying, I want to serve God because He is คือ God. เขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากจะรับใช้พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าใช่ไหม They're saying, I want to serve แต่ God เขาบอกว่าเขาอยากจะรับใช้พระเจ้านะ so that I can get things, เพื่อเขาจะได้บางสิ่งบางอย่างจากโลก right? And I would say this is one of the most popular forms or versions of Christianity that there is. แล้วก็ผมอยากจะเรียกว่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าทัศนคติคริสเตียนที่เขาเรียกว่านิยมมากๆเลยนะครับอย่างที่สุดอย่างหนึ่งในการเป็นคริสเตียน And God is coming down on this attitude in และใน Malachi. มาราคีนะครับพระเจ้าเนี่ยนะครับต่อต้านและปฏิเสธทัศนคติแบบนี้นะครับ And
And if He wrote a new letter to us today, และถ้าพระองค์ต้องเขียนจดหมายถึงเราซ้ำในวันนี้ He'd be coming down on this พระอง mentality. ค์ก็คงจะเขียนแบบนี้กับความทัศนคติแบบเรานี่แหละนะครับ Right? Christianity has never been about what we can get from จ God. ริงๆแล้วการมาเป็นคริสเตียนนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามาแล้วเราได้อะไร It's about a recognition that He is God, แต่มันเป็นการที่เรายอมรับความจริงว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้า that He has done something marvelous for us already แล้วพระองค์ได้ทำสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดให้กับเราแล้ว before we did any service to Him. ก่อนที่เราจะรับใช้พระองค์ด้วยซ้ Right? And now all of our service to Him ำฉะนั้นทั้งหมดที่เรารับใช้พระองค์ในปัจจุบัน is in thankfulness and gratitude of what He already has เป็น done. การตอบแทนด้วยใจที่สำนึกขอบพระคุณพระองค์ Like anytime you're practicing some sort of Christianity that says, I have to get things from God, ฉะนั้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราทำบางอย่างโดยคิดว่าทำแบบนี้เพื่อให้พระเจ้าจะทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ย then you're essentially doing what I would call vending machine Christianity. เราก็เขาเรียกว่าเป็นคริสเตียนฉบับเครื่องกดน้ำผลไม้อัตโนมัตินะ You put in your good works like change, เราเอาเหมือนมีเศษเหรียญใช่ไหมเอางานการรับใช้ของเราเป็นเหมือนเศษเหรียญเนี่ย and then you hit the button แล้วก็หยอดเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม and something comes แล้ว out, ก็มีน้ำร่วงลงมา right? And that's, you know how messed up that is? เรารู้ไหมครับว่าการคิดแบบนั้นมันวิปลาสขนาดไหน Like you've essentially, turned yourself into God and you've turned Him into just something that you can use to get what you want. เราทำแบบนั้นอ่ะถือว่าทำตัวเองยกตัวเองเป็นพระเจ้านะแล้วให้พระเจ้าเป็นเหมือนคนมารับใช้เรา So what motivates you today? ฉะนั้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจของฉันวันนี้ If it's the former, if you're like, man, He's God and I just want to live for Him and honor Him because He's God. ถ้าเรามีทัศนคติแบบแรกก็คือแบบว่าโอ้โหขอบคุณพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าแล้วฉันดีใจมากที่รับใช้พระองค์ Then keep rocking that, ก็ทำต่อไปเลยนะฮะ right? But if it's the latter, แต่ถ้าเป็นอย่างหลังนะครับ we need a serious heart check. เราต้องทำการตรวจหัวใจของเราได้ด่วนเลยนะครับ If it's the latter, our motivation is completely แส wrong. ดงว่าแรงบันดาลใจของเราเนี่ยมันผิดหมดเลย And we might not realize it, แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะ but we're not serving Him, we're actually serving ourselves. ก็คือเราจากการรับใช้พระเจ้าเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าแล้วนะเรารับใช้ตัวเอง Right? Because we did all the things that we did เพราะว่าที่เราทำทั้งหมดที่เราทำเนี่ย so that something would fall out of that machine. ก็เพื่อบางสิ่งบางอย่างจะหล่นลงมาจากเครื่องกดน้ำนั้นใช่ไหมครับ Right? We just treated God as if He's a machine ทำเหมือนพระเจ้าเป็นเครื่องกดน้ำ that exists to give us the things that we want. ที่พระองค์มีอยู่ก็เพื่อจะให้สิ่งที่เราต้องการแก่เราเท่านั้น So that's what they've been doing. นั่นเป็นสิ่งที่คนมาในสมัยมาราคีเขาทำนะ And this would be a fitting time to come down on them. ฉะนั้นนะครับมันก็เหมาะสมแล้วที่พระเจ้าจะดุพวกเขาใช่ไหม It'd ค be รับ a fitting time for God to say, here's how mistaken you are. มันก็เหมาะสมแล้วที่พระเจ้าจะตักเตือนนะครับแล้วก็บอกพวกเขาผิดยังไงนะ But He actually already did that. แต่จริงๆแล้วพระเจ้าก็บอกไปแล้วนะครับว่าพระเจ้าดุเขาไปแล้วนะ He already pointed out how their logic is flawed. พระเจ้าได้บอกเขาไปแล้วนะครับว่าพวกเขาตรรกะของพวกเขาเหตุผลของเขามันมั่วซั่วขนาดไหนนะ So rather than to continue rebuking ฉะ them, นั้นนะครับแทนที่พระเจ้าจะดุเขาต่อนะ He comforts them. พระเจ้าก็เลยปลอบใจเขาด้วย We'll close with this. แล้วเราจะจบลง Verse ในนี้นะ 16 ครับ and 18. ในข้อ 16 ถึง 18 นะครับ แล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวพระเจ้าจึงพูดกันและกันพระเจ้าทรงฟังและทรงได้ยิน และมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ได้บันทึกชื่อผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าและที่ตรึกตรองในพระนามของพระองค์ พระเจ้าชมโยธาตรัสว่าเขาทั้งหลายจะเป็นคนของเราเป็นกรรมสิทธิพิเศษของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านี้ดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรของเขาผู้ปฏิบัติเขา แล้วเจ้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมระหว่างคนที่ปฏิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปฏิบัติพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง Those who fear the Lord, ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า right? They shall be mine. คนเหล่านั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า So just a few things that I want to highlight at the end here. ก็จะจบลงด้วยบางสิ่งบางอย่างประเด็นนะครับ He said at the end, you're going to see this distinction between the righteous and the อ wicked. ย่างแรกนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีการแยกชัดเจนใช่ไหมครับความแตกต่างระหว่างคนอธรรมคนชอบธรรมใช่ไหมครับ Right? There's certain people that are going to be in this book and certain people that won't. ก็คือจะมีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ในหนังสือของพระเจ้ากับอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือของพระเจ้า Now, all the people that are going to be in this book,
แล้วก็คนที่มีชื่อในหนังสือของพระเจ้าเนี่ยนะครับ only get there by the grace of God. ก็คือคนที่มีชื่อได้เนี่ยก็โดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นนะ But with that said, แต่เมื่อพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย here are some characteristics of those people. ก็จะต้องอธิบายต่อไปด้วยว่าคนที่มีชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าเขาจะมีลักษณะชีวิตยังไง They're people of reverence. ก็คือเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า They have this healthy fear of คือ God. เขามีความเกรงกลัวพระเจ้า They're people who are genuinely worshiping Him. เป็นคนที่นมัสการพระเจ้าด้วยใจจริง They're not going through the motion. พวกเขาไม่ได้ทำเป็นพิธี They're not just showing up to offer what's convenient. แล้วก็พวกคนเหล่านี้ไม่ได้ถวายเฉพาะตอนที่เขาสะดวก They're giving their whole life. แต่เขาถวายทั้งชีวิตของเขากับพระเจ้า And third, และอย่างที่สาม they're people that would consider themselves bond servants. แล้วก็คนเหล่านี้เขาจะถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับใช้ Right? So this is the idea that Paul throughout the New Testament, he says, I, a slave of Christ. เหมือนที่เปาโลพูดในพระคัมภีร์ใหม่ใช่ไหมว่าเปาโลเป็นทาสของพระคริสต์ใช่ไหม So there are people that understand, I'm not my ฉะนั้น master. คนเหล่านี้เขาเข้าใจดีนะครับว่าเจ้านายคือเขาไม่ได้เป็นเจ้านายตัวเอง He is my พ master. ระเจ้าเป็นเจ้านายของเขา Right? And because he's such a great master, และเพราะพระเจ้าเป็นเจ้านายที่ดีเหลือเกินนะ I can joyfully serve ก็ him. เลยอยากจะรับใช้พระองค์ทำงานให้พระองค์ด้วยความยินดี He's incredibly good to me. คือพระองค์ดีกับฉันเหลือเกิน He never takes advantage of me. เจ้านายไม่เคยเอาเปรียบฉันเลย He only gives good gifts to me. มีแต่ให้สิ่งดี Oh, it's so easy to serve ๆมัน him. ง่ายเลยนะครับทีนี้ที่จะรับใช้พระเจ้า Right? So that's the kind of people we want to be. ฉะนั้นนะครับเราอยากเป็นคนแบบนี้ We want to be reverent. เราอยากจะยำเกรง We want to have our hearts in it all the time. เราอยากจะเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าด้วยใจตลอดเวลา And we need to see ourselves as slaves of แล้วเรา Christ. ก็มองตัวเองเป็นทาสของพระคริสต์เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า Only able from here to eternity แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเรารับใช้พระองค์ตั้งแต่วันนี้จนตลอดกาลเลย to serve him. รับใช้พระองค์ Let's pray. อธิษฐานด้วยกันนะครับ Father, พระเจ้า thank you that you are sovereign. ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อธิปไตย You are holy. พระองค์บริสุทธิ์ You are glorious. พระองค์ทรงสง่างาม And you have come into this world through your Son. และพระองค์ได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้โดยทางพระบุตรของพระองค์ You sent him to live perfectly พระองค์ได้ให้พระบุตรของพระองค์ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์สมบูรณ์แบบ and then to die the most valuable death, แล้วก็สิ้นพระชนม์อย่างมีคุณค่าที่สุด the one that frees us เป็นการสิ้นพระชนม์ที่ทำให้เราทั้งหลายเป็นไทย from sin and from death, จากความตายและความบาป spiritual death. จากความตายฝ่ายวิญญาณ So that in this life เพื่อในชีวิตนี้ที่เหลือของเรา we can live for you เราจะมีชีวิตเพื่อพระองค์ได้ and we don't have to fear what is to come. แล้วเราไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า Father, help us to learn from the mistakes of your people พระเจ้าขอให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของประชากรของพระองค์ในอดีต and the mistakes that we made in our own รวม lives ถึงความผิดพลาดที่เราได้เคยทำในชีวิตของเราด้วย and help us to pursue holiness. ขอช่วยเราแสวงหาความบริสุทธิ์ Help us to return to you, แล้วกลับมาหาพระองค์ knowing that you will return to แล้ว us. ก็รู้ว่าพระองค์รอเราอยู่ Father, help us to be a people that doesn't see repentance as a one-time thing, พระเจ้าขออย่าให้เรามองการกลับใจเป็นแค่สิ่งที่เราทำครั้งเดียว but understand that it's something that we will do each and every day แต่จะเป็นสิ่งที่เราทุกคนกระทำทุกวัน as we strive to be free of sin เพราะว่าเรากำลังบากบั่นมุ่งไปให้หลุดพ้นจากความบาป and full of reverence. แล้วก็จะเป็นคนที่เต็มด้วยความยำเกรง Help us to have our hearts in it. ขอให้หัวใจของเราอยู่ในสิ่งที่เราทำเสมอ Help us to gladly call ourselves your slave. ขอให้เราพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าเราเป็นทาสของพระคริสต์ Pray this in Jesus' name. หันด้วยกันในพระนามพระเจ้าขอทุกคนนะครับ